เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่เราเห็นข่าวทำร้ายน้องหมาน้องแมวเนี่ยแบบไหนกันแน่ที่กฎหมายเรียกว่าทารุณกรรมจริงๆแล้วถ้าเกิดมีหมาจะวิ่งเข้ามากัดเราแล้วเราป้องกันตัวเนี่ยเราจะผิดไหมวันนี้แหละครับเราจะมาทลายทุกความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองสัตว์ของไทยกันให้หมดเปลือกเลยเอาลองนึกภาพตามกันดูนะครับสมมติเรากำลังเดินอยู่ดีๆเลยแล้วจู่ๆก็มีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งพรวดเข้ามาจะทำร้ายเราคำถามคือเราจะทำยังไงถ้าเราป้องกันตัวไปเราจะกลายเป็นคนผิดฐานทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่าบอกเลยว่าคำตอบของคำถามนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาอย่างที่เราคิดกันนะครับเอาละครับมาเริ่มกันที่ความเชื่อข้อแรกเลยที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจผิดกันเยอะมากก็คือคิดว่าการทารุณกรรมมันเท่ากับการทำร้ายร่างกายเท่านั้นแต่ผมจะบอกให้นะครับว่านั่นน่ะเป็นแค่ส่วนเดียวเองในทางกฎหมายแล้วความหมายของคำนี้มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยล่ะครับภาพจำของพวกเราส่วนใหญ่ก็คือแบบนี้เลยใช่ไหมครับต้องมีการทุบตีต้องใช้ความรุนแรงถึงจะเรียกว่าทารุณกรรมแต่เชื่อกันไหมครับว่าการไม่ทำอะไรเลยบางอย่างก็อาจจะทำให้เราผิดกฎหมายข้อนี้ได้เหมือนกันมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ากฎหมายจริงๆเขาว่าไว้ยังไงนี่แหละครับคือคีย์เวิร์ดสำคัญเลยเห็นคำว่างดเว้นการกระทำที่เขาเน้นไว้ไหมครับกฎหมายไม่ได้บอกแค่ว่าห้ามทำร้ายนะแต่การละเลยก็ผิดด้วยพูดง่ายๆเลยก็คือการปล่อยให้หมาแมวของเราหิวโซป่วยแล้วไม่ยอมพาไปหาหมอหรือขังเขาไว้ในที่แคบๆร้อนๆจนเขาต้องทนทุกข์ทรมานทั้งหมดเนี้ยเข้าข่ายทารุณกรรมได้หมดเลยนะครับน่าคิดเหมือนกันเนี่ยมาถึงอีกหนึ่งความเชื่อที่ต้องบอกว่าละเอียดอ่อนมากๆครับนั่นก็คือเรื่องของการฆ่าสัตว์หลายคนเนี่ยคิดว่าการพรากชีวิตสัตว์ยังไงก็ผิด100%แต่ในความเป็นจริงแล้วกฎหมายเขาได้เปิดช่องสำหรับข้อยกเว้นบางอย่างเอาไว้ด้วยซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยครับคือแน่นอนครับว่าความเชื่อแบบนี้มันก็มาจากพื้นฐานของความเมตตาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแต่ว่ากฎหมายเนี่ยเขาก็ต้องมองให้มันรอบด้านแล้วก็ครอบคลุมสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงด้วยดังนั้นเขาก็เลยมีการกำหนดข้อยกเว้นที่ชัดเจนเอาไว้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างในสไลด์นี้สรุปข้อยกเว้นสำคัญในมาตรา 21 ไว้ชัดเจนเลยนะครับจะเห็นว่ามีตั้งแต่การฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหารซึ่งอันนี้ก็ต้องย้ำว่าต้องเป็นสัตว์ที่เลี้ยงมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะฮะการฆ่าตามพิธีกรรมทางศาสนาการฆ่าเพื่อควบคุมโรคระบาดหรือแม้กระทั่งการฆ่าเพื่อป้องกันอันตรายซึ่งก็คือประเด็นที่เราจะมาขยี้กันต่อนี่แหละครับและนี่แหละครับคือคำตอบของคำถามแรกสุดที่เราคุยกันไว้เลยเรื่องของการป้องกันตัวผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยใจเสียเหมือนกันว่าถ้าเราตอบโต้สัตว์ที่กำลังจะเข้ามาทำร้ายเราเนี่ยเราจะกลายเป็นคนผิดไปซะเองหรือเปล่าให้ความกลัวแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราลังเลในสถานการณ์ฉุกเฉินได้เลยนะครับแต่ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะกฎหมายให้คำตอบในเรื่องนี้ไว้แบบชัดเจนมากๆมาดูกันเลยครับนี่คือคำตอบที่เคลียร์ที่สุดจากตัวบทกฎหมายเลยครับกฎหมายให้สิทธิ์เราในการป้องกันตัวเองคนรอบข้างหรือแม้แต่ทรัพย์สินของเราพูดง่ายๆก็คือถ้ามีสุนัขดุร้ายจะเข้ามากัดลูกหลานเราหรือจะเข้ามาทำลายข้าวของในบ้านการกระทำที่มันสมเหตุสมผลเพื่อป้องกันเนี่ยกฎหมายไม่ถือว่าเป็นการทารุณกรรมครับเอาละครับไปต่อกันที่อีก2ประเด็นสุดท้ายที่คนก็ยังเข้าใจผิดกันบ่อยๆเรื่องแรกก็คือใครกันแน่คือเจ้าของที่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายและอีกเรื่องหนึ่งที่ถกเถียงกันมาตลอดก็คือการตัดหูตัดหางสัตว์เนี่ยสรุปแล้วมันทำได้จริงเหรอหลายคนอาจจะคิดแบบนี้นะครับว่าถ้าชื่อในทะเบียนสัตว์เลี้ยงไม่ได้เป็นชื่อเราก็รอดตัวแล้วไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแต่ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยคำว่าเจ้าของมีความหมายกว้างกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับแปลง่ายๆเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นคนรับฝากเลี้ยงชั่วคราวหรือแม้แต่แค่เราให้อาหารหมาจรจัดหน้าบ้านเป็นประจำจนมันย้ายมาอยู่ด้วยในทางกฎหมายแล้วก็มีหน้าที่ต้องดูแลสวัสดิภาพของมันเหมือนกันครับเรียกได้ว่าความรับผิดชอบมันมาพร้อมกับการดูแลนั่นเองมาถึงประเด็นดราม่าตลอดการครับการตัดหูตัดหางสุนัขเพื่อความสวยงามตามสายพันธุ์หลายคนนี่ฟันธงเปรี้ยงเลยว่าผิดกฎหมายแน่นอนแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะคือกฎหมายเขากลับเปิดช่องเอาไว้อย่างน่าสนใจครับโดยบอกว่าสามารถทำได้ถ้ามีเหตุอันสมควรและไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ซึ่งไอ้คำว่าเหตุอันสมควรนี่แหละครับที่เป็นประเด็นให้ตีความกันต่อได้อีกเยอะเลยเช่นอาจจะเป็นเหตุผลทางการแพทย์หรือเหตุผลเฉพาะของสายพันธุ์นั้นๆที่สัตวแพทย์ลงความเห็นว่าจำเป็นแต่แน่นอนว่าไม่ใช่การทำตามแฟชั่นเฉยๆแน่นอนครับพอเราเข้าใจข้อกฎหมายกันไปพอสมควรแล้วทีนี้มาดูกันบ้างดีกว่าว่าถ้าใครฝ่าฝืนจะเจอกับอะไรซึ่งผมบอกได้คำเดียวเลยครับว่าบทลงโทษเนี่ยหนักกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะเลยครับ สำหรับ
การทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรเนี่ยโทษสูงสุดคือจำคุกถึง 2 ปีเต็มๆเลยนะครับนี่ไม่ใช่แค่โทษปรับเล่นๆนะครับแต่มันเป็นโทษอาญาที่ร้ายแรงเลยทีเดียวและนอกเหนือจากโทษจำคุกแล้วนะครับยังมีโทษปรับสูงสุดถึง 40,000 บาทซึ่งศาลอาจจะตัดสินให้โดนทั้งจำทั้งปรับก็ได้และที่สำคัญเลยการโทษทิ้งสัตว์ให้กลายเป็นภาระของสังคมก็มีโทษปรับสูงสุดที่ 40,000 บาทเท่ากันด้วยครับสรุปแล้วนะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือกฎหมายคุ้มครองสัตว์เนี่ยไม่ได้มีแค่ด้านเดียวแบบขาวกับดำแต่มันมีความซับซ้อนมีข้อยกเว้นแล้วก็มีบทลงโทษที่จริงจังมากๆการทำความเข้าใจรายละเอียดเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับเพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกับเพื่อนร่วมโลกของเราได้อย่างมีความสุขแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วยสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะชวนทุกคนมาลองคิดต่อกันเล่นๆครับว่าในมุมมองของแต่ละท่านแล้วเนี่ยข้อยกเว้นต่างๆในกฎหมายที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้มันสร้างสมดุลได้ดีพอแล้วหรือยังระหว่างการกระทำของมนุษย์กับสวัสดิภาพของสัตว์ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูนะครับ